ยามสายนะฮะบนดอยเดโดจูนะครับบานวายาโจเดินเท้าเข้ามาราว3ชั่วโมงนะครับแล้วก็นี่แหละยามสายพระอาทิตย์ออกในเมฆแล้วนะครับในหมอกในเมฆแล้วเห็นหมอกอยู่ไกลๆนะครับเทือกเขาเทือกข้างหน้านี่ผู้นำทางพี่ชูแฮบอกว่ายังไม่มีชื่อนะครับเทือกข้างหน้านี้ยังไม่มีชื่อสวยงามทีเดียวนะมีติ่งแหลมๆตรงนั้นเหมือนพีระมิดด้วยจะลองซูมดูนะไม่แน่จะเห็นไหมกล้องตัวนี้มันไม่สมบูรณ์แล้วบางทีก็โฟกัสอินฟินิตี้ไม่ได้ดีตอนนี้มันได้อยู่ก็เอามาถ่ายไว้หน่อยนะไม่ชัดอีกแล้วจะได้จังมองย้อนแสงพระอาทิตย์ไปหน่อยนะครับทะเลหมอกเบื้องหน้าทางโน้นนะอันนี้ไม่เห็นเลกวาดอกนะครับเลกวาดอกยังมองไม่เห็นนะไม่ชัดแล้ว